We got history. Got me feeling the nostalgia when you look at me. สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายบารมีอุ่นคำอยู่ป .5/1 ครับวันนี้ผมจะมาทำทอนาโดนะครับอุปกรณ์มีดังนี้นะครับขวดน้ำ2 ขวดนะครับขวดหนึ่งมีน้ำขวดหนึ่งไม่มีขวดน้ำแล้วก็แหวนเหล็กนะครับแล้วก็สกอตเทปนะครับไปทำกันเลยครับอย่างแรกนะครับเอาแหวนวางไว้ด้านบนนะครับแล้วก็แกะสกอตเทปนะครับแกะไว้เสร็จแล้วนะครับแล้วก็เอาขวดนี้วางแล้วก็สกอตเทปแปะไปเลยครับแล้วก็ทำเรียบๆเลยครับแปะให้ติดก่อนก่อนจะก็หงายของนะครับเอาฝั่งนี้ลงนะครับจะทำการเขย่าลงบล็อกโอเคนะครับก็แบบแล้วก็หงายของนะครับเอาฝั่งนี้ลงนะครับจะทำการเขย่าลงบล็อกแล้วก็จะเกิดเป็นทอร์นาโดอย่างนี้ครับ